สวัสดีค่ะคลิปนี้เราพาเดินชมตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะคะเป็นคลิปที่2นะคะบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะอากาศเย็นๆเดินสบายมากค่ะบรรยากาศแบบวินเทจยอดนิยมนะคะอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ซอย51นะคะแขวงหนองบอนเขตประเวศค่ะเปิดทำการตั้งแต่วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะเวลา 17 นาฬิกาถึงตี 1นะคะตลาดที่นี่มีทั้งโซนของกินมากมายเสื้อผ้าวินเทจแล้วก็ของเก่าสะสมหายากนะคะมีบาร์ให้นั่งชิลๆพร้อมฟังดนตรีสดนะคะร้านเสริมสวยก็มีค่ะสามารถเดินทางได้หลายวิธีนะคะถ้ามารถไฟฟ้าก็เป็น MRT สายสีเหลืองลงที่สถานีสวนหลวงร9นะคะทางออกที่1ก็จะถึงหน้าตลาดพอดีหรือมารถยนต์ก็ได้นะคะมีที่จอดรถเยอะพอสมควรนะคะถ้าเป็นรถเมล์นะคะก็นั่งสาย145หรือ207ได้ค่ะร้านอาหารก็มีพวกลูกชิ้นทอดแจ่วฮ้อนโบราณนะคะน้ำปังนะคะแล้วก็ย้งนะคะมีอาหารที่อร่อยขึ้นชื่อหลายร้านเลยนะคะร้านนี้อีกร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านโบราณมากค่ะใครๆที่มานั่งกินนี่ก็จะมีโต๊ะเล็กๆนะคะแล้วก็เก้าอี้ต่างเตี้ยๆนะคะนั่งทานแบบบรรยากาศวินเทจค่ะท่ามกลางที่อากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้นะคะเหมาะมากค่ะที่จะมาเที่ยวนะคะตามชมมาด้วยกันนะคะบรรยากาศน่าเที่ยวมากเลยค่ะเพื่อนๆ